ดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่องฟิล์มแมคโครซิ่งอุดรครับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับผมอยู่ในมุมห้องเก๋งคนขับนะครับหน้ารถโกเบโคครับผม SK 200รุ่น8ตัว Super X นะครับหลังจากที่หยุดมาประมาณ 3-4 วันครับวันนี้ก็มาตักลูกรังครับอยู่กับทีมงานเพชรไทยนะครับผมก็วิ่งงานทางลูกรังเหมือนเดิมครับทางอบต.นะครับวันนี้ก็มีรถวิ่งอยู่ 4-5 คันเหมือนเดิมครับผมเป็นทีมเดิมวันนี้ก็น่าจะเก็บงานครับวิ่งเก็บงานฝนก็จะมาอีกแล้วครับผมเมื่อเช้าก็ตกมาเป็นร้อยครับรถดำก็เพิ่งจะพากันจอดกินข้าวเสร็จครับผมวันนี้ถ้าหมดงานเพราะว่าเหลือไม่กี่เที่ยวครับน่าจะได้ลงปรับดินครับปรับเปลี่ยนแต่งดินแต่งนาให้เจ้าของที่ครับผมชิฟูโซ่ครับหัวกระดูก240เสียวิทย์เต็มแล้วก็ thank you เต็มแล้วดิว้าตักแบบไปเรื่อยๆครับไม่ต้องไปเร่งรถนะครับเยอะเพราะว่างานก็ไม่ได้เร่งรีบมากครับถ้าเราตักไปเร็วๆรถดำก็จะไปจอดรอกันที่เทมเดิมนะครับรถไถก็จะดันไม่ทันบ้างครับดันยากลูกรังก็
ตักง่ายอยู่ครับผมบ่อนี้ เพราะว่า ไม่ค่อยจะมีก้อนเยอะเท่าไหร่นะครับลูกรังก็สวยครับ2-4สบายอยู่แล้วหน้าดินก็จะลอกเอาเก็บกองไว้แบบนี้ครับหน้าดินพอเราลอกเสร็จนะครับ หรือลอกตักไปเป็นระยะหนึ่งนะครับเราก็ลงไปปรับแต่งครับเกลี่ยดินต้องปั้นคันนาด้วยครับผมได้ยินบอกว่าได้ยินว่าเหมือนเจ้าของนานี่จะทำเป็น3 ล็อกนะครับเป็นนา3 ล็อกเราก็ต้องทำให้เขาครับตักลูกรังช่วงหน้าฝนนี่ก็เสียเปรียบอย่างหนึ่งครับเพราะว่า1แหละเราตากได้ไม่หมดนะครับแต่ยังดีนะครับผมที่บ่อนี้ครับลูกรังไม่เปียกครับผมจะเปียกก็เฉพาะนู่นแหละที่เราเป็นหลุมครับหลุมที่เราลอกไว้ครับแล้วเราก็เปิดหน้าดินไปกั้นน้ำไว้นะครับกั้นน้ำไว้แล้วเราก็ตักใหม่ครับตรงนี้ผมก็มิกไปเลยครับผมมิกใส่กันไปเลยนะครับก็รู้ลองโทรเบิ้งพี่ไม่รู้แล้วว่าเขาไปเทศไหนงานเก็บครับวันนี้ตั้งแต่เช้ามานี่ก็เพิ่งจะตักได้ประมาณ10 เที่ยวเองครับเพราะว่าต้องรอรถไถปรับแต่งเกรดนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งงานครับ
ดานนิดๆครับเอาปุ้งกีมาแล้วก็เอาหลังปุ้งกีกดก็แตกครับผมแบบนี้เหมาะกับไปทำงานถนนแบบนี้แหละครับแน่นดีครับลูกลังแบบนี้นะครับโอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มแม็กโคซิ่งอุดรด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ